มีมาตู้หน้าจริงปะเนี่ยบอกเลยว่างานเข้าแล้วทีนี้และสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยก็ได้ข่าวมาแบบแว่วๆจากเพื่อนๆว่า ตู้ต่อไปต่อจากตัวทารอตเนี่ยก็จะเป็นตัวของมิซึ่งที่คุณผู้ชมได้ข้อมูลมาเนี่ยเพราะว่ามันมีโค้ดเนี่ยหลุดออกมาแล้วเป็นของตัวมิดังนั้นหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดว่าตู้ต่อไปอาจจะเป็นตัวนักยิงที่เป็นมินั่นเองแต่ในส่วนตัวเนี่ยผมอะได้เล่นลานประลองแล้วไปเจอตัวหนิงโรสไอเราก็ยังไม่ได้คิดถึงไงว่าน่าจะต้องเป็นตู้ต่อไปเนี่ยหนิงโรสอะไรแบบนี้ แต่พอโค้ดที่หลุดออกมาเนี่ยมันเป็นตัวของมิจากเพื่อนๆนะผมเองก็ไม่ได้เห็นเหมือนกันเนาะดังนั้นผมก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วตู้หน้าเป็นนักยิงแน่นอนแต่ว่ามันจะข้ามหนิงโรสไปเป็นตัวมิใช่หรือไม่ครับมันเนี้ยผมต้องถามคุณผู้ชมแล้วแหละเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปได้ตัวโค้ดมาเราอ่ะจะงานเข้าเลยนะเพราะว่าตัวที่คอมโบกับมิอ่ะมันต้องเป็นตัวทารอสนะฮะซึ่ง เราเล่นตัวหรือหลายๆคนเนี่ยเชียร์ให้ปั้นกันคุณผู้ชมก็จะต้องปั้นตัวทารอตเนี่ยให้เป็นดาวรุ้งเท่านั้นนะมันถึงจะเล่นแบบคอมโบกันได้เต็มๆเลยนะหนึ่งเลยก็คือว่าถ้าเราจะเล่นตัวหรือเราจะปั้นตัวเนี่ยเป็น DPS แบบหลักๆเลยอะ่ะมันทำไมถึงจะต้องทำตัวทารอตเนี่ยให้เป็นรุ้งล่ะพี่คือผมอธิบายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่า คือผมอธิบายไปแล้วนะว่าทำไมตัวทารอสเนี่ยมันถึงจะต้องทำดาวลุงเพื่อเล่นกับตัวดาเมจแบบหลักๆของเราเพราะว่าคือสำหรับตัวทารอสอะที่เราจะต้องทำแบบลุงให้มันเนี่ยมันน่าจะมีสกิลที่เชื่อมกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลการที่มันเนี่ยปล่อยการเพิ่มโล่นะครับในส่วนของการมอบโล่ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะมอบโล่ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่330%นะครับของพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยของเราเลยดังนั้นหมายความว่าโล่ที่เพิ่มเนี่ยค่อนข้างหนานะครับบวกกับคลิที่เพิ่มขึ้นด้วยในระยะเวลาเพิ่มโล่ป้องกันนั่นเองคูลดาวน์เนี่ยแป๊บๆใส่แป๊บๆใส่นะครับดังนั้นเนี่ยมันเอาไปคอมโบกับพวกตัวมิอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเวลามันมีการเพิ่มในส่วนของตัวโล่ไปแล้วอ่ะมันจะทำให้ตัวมินั้นตีแรงขึ้นเพราะว่ามิเนี่ย มันตีแรงตามโล่นั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยมันต้องทำดาวลุงเพื่อเอาไปเล่นนะครับถามไม่ลุงได้ไหมก็ไม่ลุงก็เล่นได้แต่ว่าในส่วนของสกิลที่มันจะต้องปลดลุงจริงๆเนี่ยที่คำสั่งชาร์จเนี่ยจะไล่1ครั้งทันทีก่อนเริ่มต่อสู้และครั้งแรกที่ไล่เนี่ยนอกจากฮีโร่ฝ่ายเราอ่ะที่มีเล่นสกิลสูงสุดเป็นเป้าหมายนะครับก็คือว่าจากปกติคำสั่งชาร์จเนี่ยมันจะสุ่มนะครับให้กับฮีโร่ฝ่ายเราตัวอะไรก็ได้แต่เมื่อเราทำการปลดดาวลุงเนี่ย มันจะมีการมอบคำสั่งชาร์จเนี่ยให้กับตัวที่มีในส่วนของเร่งสกิลเนี่ยสูงสุดนะครับนั่นหมายความว่าไอตัวนั้นๆน่ะมันจะได้สกิลกันแบบทีๆเลยก็ทำให้มันเก่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองเนาะและสกิลอื่นๆมันเองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ดีหมดนะครับพูดตรงๆว่ามันก็เก่งนะไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งผมยังจะทำขึ้น5ดาวแดงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแล้วถ้าตู้หน้ามันเป็นตัวของมิมีจริงๆอะ ยังไงเราต้องปั้นตัวทารอสเนี่ยให้ขึ้น1ดาวลุ้งในตู้มันเลยนะครับไม่งั้นน่ะมันก็ต้องไปคอยกวาดเศษทีละนิดทีละนิดแล้วกว่าจะได้เล่นแบบคอมโบจริงๆเนี่ยมันก็เล่นยากนะฮะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับถ้าตู้หน้ามันเป็นตัวมิมีจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมควรทำตัวทารอสเนี่ยให้ได้1ลุ้งไปเลยนะครับในตู้มันพอตู้มิมีมาเราจะทำได้ถึง1ลุงไหมพี่อย่างน้อยๆก็ทำ1ดาวแดงไว้สำหรับตัวมิมีเนี่ย เราก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแค่เอาสกินไว้ก่อนแล้วก็พยายามทำมันให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าอัดไปเลยได้ยิ่งดีนะครับสำหรับตัวไม่มีถ้าเรามีเพชรเหลือหรือว่าเรามีความสามารถที่จะทำน้องได้นั่นเองทีนี้ถ้าเราเอามาเติมกับทีมฟ้ามันจะสมบูรณ์เลยนะครับก็คือตัวทารอสเนี่ยเป็นตัวดาเมจลองของเรานะครับมีในส่วนของซับเนี่ยในตัวด้วยพร้อมกับตัวมิมีนะครับที่โดนตัวของทารอสเนี่ย อวยให้ได้ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนั่นเองเนาะดังนั้นนะครับนี่แหละมันเป็นปัญหาเลยเพราะว่าเราโดนเผาเพชรกันหรือเผาใบกาชาเนี่ยกันละเนระนาด3ตู้ติดแต่ก็อย่างว่าแหละรอบแรกอะกระดูกมาเน้นๆเลยนะครับเมตากระดูกชัดๆพอต่อมาเนี่ยมันกลายเป็นเมตาของทีมน้ำหรือก็คือทีมฟ้าเนี่ยแบบเต็มๆเหมือนกันนะเกนบุนะครับก็ต้องเก็บทารอสนะฮะก็ต้องเก็บ
และก็ตัวมิมีถ้ามันเป็นตู้หน้าจริงๆเนี่ยก็ต้องเก็บเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะดังนั้นมันเป็นอะไรที่แบบเผาเราสุดๆเลยอะไม่มีอะไรก็ไม่ได้นะในส่วนของตัวเกนบุ1ดาวแดงเล่นได้นะครับตัวทารอสเนี่ยจะต้องทำให้ได้1ลุงเท่านั้นถ้าเราจะเล่นตัวมิมีทำไม่ไหวอย่างน้อยๆในตู้มันให้ทำ1ดาวแดงเพื่อได้รับสกินนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเติมเต็มทีมฟ้าไปเรื่อยๆอันนี้สำหรับคำแนะนำของผมเนาะแต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะใช่ตัวมิมีจริงๆไหมเพราะว่ามันเป็นโค้ดของมิมีใช่ไหมทีนี้หลายๆคนก็คงคิดว่าตู้ต่อไปมันเป็นนักยิงแน่ๆเพราะนักยิงไม่ได้เข้ามานานแล้วก็อาจจะคิดกันว่ามันเป็นตัวมิมีนะครับแต่มันก็น่าเป็นไปได้อยู่นะแต่ทีเนี้ยไอในโหมดลานประลองมันมีหลุดตัวของหนิงโรสมาไงไอเราก็คิดแล้วว่าเฮ้ยตู้ต่อไปนักยิงมันน่าจะเป็นหนิงโรสไหมสรุปทำไมมันปล่อยโค้ดของมิมีมาอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะดังนั้นนะครับลุ้นเลยว่าตู้ต่อไปเป็นมิมีไหมถ้าเป็นมิมีเราก็เตรียมตัวแบบระเบิดเพชรกันได้เลยนะครับยังไงก็ต้องเจ็บกันแบบ3ตู้ติดแน่นอนอย่างตัวผมเองผมจะต้องไปดูวันท้ายแล้วแหละถ้ามันเป็นตัวมิมีผมจะเน้นทาร์ลอตให้เต็มเลยแต่คุณผู้ชมกดไลค์ผมจนอันนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอไปกดวันช่วงใกล้ๆสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนกดไลค์ให้ผมจนแบบเกิน100ไปแล้วนะครับก็เลยแบบปกติไม่เห็นกดกันนะครับก็คิดว่าอาจจะไม่ถึงก็เลยพูดไปแบบนั้นสุดท้ายนะครับเกิน100เดี๋ยวเรามาทำให้คุณผู้ชมทีหลังแล้วกันเดี๋ยวก็ทำดาวลุงนี่แหละคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็ประมาณนี้เลยอยากจะมาแจ้งข่าวว่าถ้าตัวไม่มีมาทีมฟ้านะครับจะได้เล่นสบายยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะคือแบบทีมจะสมบูรณ์เลยคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็ประมาณนี้ละกันใครมีข้อมูลก็พิมพ์กันไว้ใต้ด้านคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะผมเองไม่รู้เรื่องนี้เลยเพราะว่าผมก็งงอยู่ว่าเฮ้ยทำไมเขาพูดกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าตู้ต่อไปมันน่าจะเป็นมิมีนะเพราะว่าโค้ดหลุดออกมาแต่ตัวโค้ดผมยังไม่ได้เห็นเด้อถ้ามีตัวโค้ดนั้นคุณผู้ชมช่วยแปะไว้ใต้ด้านล่างคอมเมนต์ไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ไปกรอกใส่กันด้วยนะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะเกือบลืมไปเลยสกิลเพิ่มโล่ของตัวทารอตนั้นแสดงผลยังไงหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจและก็ยังไม่รู้ถ้าเราไม่มีโทสะมันจะสามารถแสดงได้หรือไม่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะคุณผู้ชมสำหรับในสกิลการเพิ่มโล่ของมันนะครับก็คือสกิลการเพิ่มโล่เจ้าตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่มีโทสะมันจะทำยังไงมันจะแสดงผลไหมจริงๆแสดงผลหมดนะครับบอกเลยว่าแสดงถี่ด้วยในตัวมันเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าน้องเนี่ยจะโยนไปให้ใครบ้างเนาะซึ่งการเพิ่มโล่ของมันค่อนข้างหนานะครับโยนไปให้มังกรเห็นไหมมังกรได้อัตราคริลองสังเกตดูนะแล้วมันโยนถี่มากทีเนี้ยไอการโยนของมันช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีเลยโยนไปให้ใครอีกนะครับโยนไปให้มังกรอีกแล้วเนาะซึ่งมังกรมันมีอันนั้นค่อนข้างสูงแต่จริงๆมันก็เหมือนโยนแบบยังมั่วๆอยู่นะตอนนี้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำบทลุงให้มันโยนไปให้ตัวของนี้ละโยนมังกรอีกแล้วหมายความว่ามันล็อกที่มังกรดิแต่ว่ามันไปลดคูลดาวน์กับตัวที่มีแบบ DPS สูงๆอะไรแบบนี้นี่เองเนาะคุณผู้ชมเหมือนมันจะเลือกเป้าหมายที่มีค่าพลังสูงๆนะครับในการโยนเพิ่มโล่เนี่ยเดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะในการโยนเพิ่มโล่พร้อมกับคลีเนี่ยมันจะได้พร้อมกันเลยและตัวน้องก็จะได้ด้วยเดี๋ยวเราลองสังเกตนะว่าน้องจะโยนไปให้ใครน้องโยนไปให้มังกรนะครับเห็นไหมมังกรมีโล่อยู่แล้วก็มีอัตราคลีด้วยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะโยนอีกไงโยนไปให้มังกรอีกแล้วเห็นว่ามังกรได้โล่นะครับได้อัตราคลีมันเป็นสกิลนั้นนั่นแหละที่ผมให้ดูนะคุณผู้ชมจะโยนไปให้ใครอีกจึ้มนะครับเหมือนจะโยนไปให้ตัวอีฟริตนะครับแต่ว่าอีฟริตนั้นตายก่อนว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงนะครับมันคือสกิลของมันนะคุณผู้ชมปกติน้องเกนบุจะไม่ตายนะครับถ้ามันโยนให้ถูกทางนะโอเคนะครับโยนไปให้ค่ายโยนไปให้ค่ายนะครับยังไม่ได้โยนนี่หว่าโยนไปให้เกนบุเหรอโยนไปให้ตัวอีฟริตนะครับเห็นไหมคือเนี่ยแหละมันแสดงผลนะฮะถึงเราจะไม่ได้เล่นสายเก็บโทสะเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะแสดงผลได้นั่นเองดังนั้นให้คุณผู้ชมดูแค่นี้แหละว่ามันใช้ได้นะครับไม่ใช่ใช้ไม่ได้เนาะคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ